พื่อที่จะให้ง่ายในการบัดกรีแล้วก็ทำการเติมตะกั่วก่อนนะครับผมจะขึ้นภาพประกอบไว้นะครับด้านมุมบนซ้ายมือนะฮะต่อไปนะครับเริ่มที่ Output Subwoofer 1นะครับตามตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็สายสีขาวนะครับเป็น Output Subwoofer 2นะครับจุดนี้จะเป็นสัญญาณผ่าน R470 โอห์มนะครับนี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับสำหรับสายสัญญาณ2เส้นต่อไปก็จะเป็นกราวของสัญญาณนะฮะสายสีดำนะครับต่อที่ขั้วลบของคาปาซิเตอร์นะครับก็ตามนี้เลยนะฮะนี่นะครับถือว่าครบนะครับสำหรับการ modify ต่อสายสัญญาณนะครับ Output 1 Output 2นะครับและก็กราวของสัญญาณนะฮะสำหรับวิธีการต่อใช้งานนะครับเราก็นำเอาซ็อกเก็ตอีกฝั่งนึงนะครับมาเสียบเข้า Input ของแอมป์ขับซับนะครับนี่นะฮะก็คือสัญญาณ Subwoofer Audio Out นะครับมาเสียบเข้าแอมป์ขับซับ ZK6002 นะครับหรือว่าจะใช้กับแอมป์ขับซับบอร์ด